สวัสดีเพื่อนจิตวิญญาณที่สวยงามทุกคน หัวข้อวันนี้คือหยุดสิ่งนี้พลังงานชีวิตจะกลับมาสำรวจแนวคิดที่ว่าความคิดเชิงลบความกลัวและความวิตกกังวลที่คุณรู้สึกอยู่ทุกวันอาจไม่ใช่ของคุณโดยกำเนิดแต่อาจมาจากกลไกที่มองไม่เห็นซึ่งใช้พลังงานทางอารมณ์ของคุณแนวคิดนี้มีจุดมุ่งหมายที่จะเปิดเผยกลไกนี้และนำเสนอวิธีง่ายๆในการปลดปล่อยตัวเองจากมันได้อย่างถาวรนี่คือบทสรุปโดยละเอียดของแนวคิดหลักและคำแนะนำที่นำเสนอระบบดูดพลังมีระบบขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็นที่ไม่สนใจเงินทองหรือสิ่งของแต่ปรารถนาพลังงานทางอารมณ์ของคุณพลังงานนี้เกิดจากความคิดและความรู้สึกเป็นพลังงานชีวิตอันบริสุทธิ์ที่สามารถสร้างโลกทั้งใบให้สวยงามหรือทำลายทุกอย่างให้พังทลายลงในพริบตาหลายคนปรารถนาที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยมแต่บ่อยครั้งมักเริ่มต้นด้วยการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข่าวสารพบเจอเรื่องราวอุบัติเหตุดราม่าหรือเรื่องราวที่ชวนให้โกรธเพียงไม่กี่นาทีของการรับชมสิ่งเหล่านี้ก็สามารถทำให้พลังงานเริ่มต้นเหือดแห้งหายไปและนำไปสู่ความรู้สึกขุ่นมัวตลอดทั้งวันได้สิ่งเร้าภายนอกที่กระตุ้นความคิดและอารมณ์เชิงลบเปรียบเหมือนการหย่อนเมล็ดพันธุ์เล็กๆลงไปในจิตใต้สำนึกโดยตรงการเห็นชีวิตของผู้อื่นที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบบนโซเชียลมีเดียสามารถทำให้คนเรารู้สึกด้อยค่าหรืออิจฉาซึ่งบั่นทอนการรับรู้เชิงบวกเกี่ยวกับตนเองอารมณ์ต่างๆเช่นความโกรธความเศร้าความน้อยเนื้อต่ำใจและความวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงคืออาหารชั้นเลิศสำหรับระบบดูดพลังนี้ระบบนี้ไม่ใช่บุคคลหรือองค์กรแต่เป็นโครงข่ายพลังงานขนาดมหึมาเปรียบเหมือนโปรแกรมที่ถูกติดตั้งไว้ในสังคมและมีอิทธิพลต่อผู้คนกว่า 90% มันเจริญงอกงามได้จากการสั่นสะเทือนในระดับต่ำทุกครั้งที่คุณตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกด้วยอารมณ์ด้านลบอย่างอัตโนมัตินั่นเท่ากับว่าคุณกำลังเสียบปลั๊กตัวเองเข้ากับระบบนี้และถ่ายโทนพลังชีวิตอันมีค่าของคุณไปหล่อเลี้ยงให้มันเติบโตอย่างไม่รู้ตัวกลไกนี้แยบยลและแนบเนียนมากจนแทบไม่เคยสังเกตเห็นและถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เพราะผู้คนถูกสอนให้เชื่อว่าความรู้สึกเหล่านี้เป็นของตนเองในความเป็นจริงแต่ละบุคคลอาจทำหน้าที่เป็นแบตเตอรี่ให้กับฟาร์มพลังงานขนาดใหญ่โดยป้อนพลังงานด้านลบให้มันโดยไม่เคยได้รับส่วนแบ่งอะไรกลับคืนมาเลยสิ่งนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะปลุกปั่นความหวาดกลัวหรือกล่าวโทษโลกรอบตัวคุณแต่เป็นการเชิญชวนให้ตื่นขึ้นมาและทำความเข้าใจกลไกที่ซ่อนอยู่ทันทีที่คุณเข้าใจมันอำนาจของมันที่มีต่อคุณก็จะเริ่มสลายไปในทันทีเพราะแสงสว่างแห่งการตระหนักรู้คือสิ่งที่กลไกแห่งความมืดมิดเครือสุดความรู้โบราณและอาครแนวคิดนี้ไม่ได้ถูกนำเสนอว่าเป็นทฤษฎีใหม่แต่เป็นความรู้โบราณที่เคยหายสาบสูญไปและถูกค้นพบอีกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการอ้างถึงคัมภีร์นางคำดีที่ถูกค้นพบในอียิปต์เมื่อเกือบ80 ปีที่แล้วกลุ่มนอสติกซึ่งเป็นนักปรัชญาลึกลับโบราณได้บันทึกความลับของจักรวาลไว้รวมถึงความเชื่อว่าผู้สร้างโลกวัตถุก็คือ3 มิติที่เราอาศัยอยู่นั้นไม่ใช่พระเจ้าสูงสุดอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่เป็นผู้สร้างที่บกพร่องพวกเขาเรียกผู้ควบคุมกฎของโลกวัตถุนี้ว่าอาคอนซึ่งเปรียบเสมือนผู้คุมหรือปรสิตทางความคิดจุดประสงค์ของอาคอนคือการควบคุมมนุษย์โดยการทำให้พวกเขาลืมตนที่แท้จริงอันศักดิ์สิทธิ์ของตนเองเพื่อให้ยึดติดอยู่กับโลกของวัตถุและอารมณ์ที่ฉาบฉวยเท่านั้นมันสร้างสิ่งเร้าและสถานการณ์ต่างๆในโลกเพื่อกระตุ้นให้มนุษย์ปลดปล่อยอารมณ์ด้านลบออกมาเพราะนี่คือแหล่งพลังงานเดียวที่ทำให้พวกมันดำรงอยู่ได้อย่างไรก็ตามความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ชาวนอสติกค้นพบคือสิ่งที่เราอาคอนหวาดกลัวที่สุดคือพวกมันไม่มีพลังอำนาจใดๆเป็นของตัวเองพลังเดียวที่พวกมันมีคือพลังที่เรายินยอมพร้อมใจมอบให้มันผ่านความไม่รู้ของเราพวกมันถูกอธิบายว่าเป็นเงาที่ดูน่ากลัวในความมืดมิดที่จะหายไปทันทีที่แสงสว่างส่องถึงเพราะมันไม่เคยมีตัวตนอยู่ตั้งแต่แรกแต่เป็นเพียงภาพลวงตาที่ทรงพลังที่รอวันให้เรามองทะลุมันไปได้วิธีแก้ปัญหาทวงคืนพลังอำนาจของคุณจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือการเข้าใจว่าระบบนี้ทำงานอย่างไรว่ามันต้องการอารมณ์ด้านลบของคุณเพื่อหล่อเลี้ยงตัวเองแล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอำนาจเหนือคุณเลยคำตอบในการหยุดการสูบฉีดพลังนั้นง่ายกว่าที่คุณคิดนั่นคือการหยุดมอบปฏิกิริยาแรกของคุณให้มันคุณต้องหยุดการตอบสนองทางอารมณ์ด้านลบโดยอัตโนมัติต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณตัวอย่างของการตอบสนองอัตโนมัติเช่นความโกรธเมื่อมีคนขับรถปาดหน้าคุณการตำหนิตัวเองหลังจากทำผิดพลาดเล็กน้อยหรือความอิจฉาความรู้สึกด้อยค่าเมื่อเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จสิ่งเหล่านี้คือโปรแกรมอัตโนมัติที่เราถูกติดตั้งมาโดยไม่รู้ตัวมันทำงานรวดเร็วจนเราคิดว่ามันคือตัวเราแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย
ดังนั้นการหยุดที่ว่านี้ไม่ใช่การหนีไปอยู่ในที่ที่ไม่มีสิ่งเร้าแต่คือการฝึกฝนที่จะสร้างช่องว่างเล็กๆขึ้นมาในตัวคุณเองระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับปฏิกิริยาของคุณช่องว่างสั้นๆเพียงเสี้ยววินาทีนี้เองที่จะทำให้คุณเปลี่ยนจากผู้ที่ถูกกระทำมาเป็นผู้ที่เลือกจะตอบสนองอย่างแท้จริงได้สิ่งนี้ทำได้ผ่านการมีสติซึ่งเกี่ยวข้องกับการหยุดเพื่อตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันจะเลือกใช้พลังงานของฉันไปกับเรื่องนี้จริงๆหรือเปล่าเมื่อคุณหยุดการให้ปฏิกิริยาอัตโนมัติพลังงานชีวิตมหาศาลของคุณที่เคยรั่วไหลออกไปทุกวันจะเริ่มถูกเก็บสะสมไว้ในตัวคุณเหมือนกับการอุดรูรั่วในถังน้ำและระดับน้ำข้างในก็จะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆหรือพลังงานของคุณนั่นเองการใช้พลังงานที่ทวงคืนมาเมื่อคุณมีพลังงานนี้เต็มเปี่ยมคุณจะกลายเป็นผู้สร้างสรรค์ที่ทรงพลังแทนที่จะตื่นมาแล้วมอบพลังงานยามเช้าไปกับเรื่องราวร้ายในช่องฟีดลองเปลี่ยนใช้พลังงานนั้นไปกับการขอบคุณร่างกายที่ยังคงทำงานให้คุณอย่างดีเยี่ยมขอบคุณเตียงนอนอุ่นที่มีให้พึ่งพิงขอบคุณแม้แต่ลมหายใจที่เข้าออกอยู่ทุกวันและนั่นคือการเริ่มต้นสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความสุขแทนที่จะใช้พลังงานไปกับการตัดสินคนอื่นหรือหงุดหงิดกับเรื่องราวที่ไม่ถูกใจลองใช้พลังงานนั้นไปกับการสร้างสรรค์สิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นอ่านหนังสือดีๆฟังเพลงที่ยกระดับจิตใจวาดรูปเล่นหรือแค่จัดโต๊ะทำงานให้สวยงามนั่นคือการเปลี่ยนตัวเองเป็นศิลปินผู้สร้างโลกของคุณเองแล้วแทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกผิดในอดีตหรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงลองใช้พลังงานทั้งหมดเหล่านี้นำกลับมาอยู่กับลมหายใจปัจจุบันรับรู้ถึงความสงบที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เพราะมันคือการทวงคืนอำนาจทั้งหมดกลับมาสู่ขณะเดียวที่มีอยู่จริงนั่นคือวินาทีปัจจุบันสิ่งนี้ไม่ใช่การต่อสู้ใดๆแต่มันคือการเลือกที่จะหยุดส่งเสบียงให้ศัตรูและนำเสบียงทั้งหมดนั้นกลับมาหล่อเลี้ยงสวนดอกไม้ในใจของคุณเองเพื่อให้มันผลิดอกออกผลอย่างงดงามกระบวนการและผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงนี้อาจไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนเพราะมันคือการฝึกฝนคือการฝึกกล้ามเนื้อแห่งการตระหนักรู้เป็นเรื่องปกติที่จะเผลอและยังคงตอบสนองแบบเดิมในช่วงแรกแต่คำแนะนำคืออย่าได้ตำหนิหรือว่าตัวเองเลยแต่ให้รับรู้มันด้วยความเมตตาแล้วค่อยๆดึงสติกลับมาใหม่ทุกครั้งที่คุณจับความคิดและรู้เท่าทันตัวเองได้นั่นหมายความว่าคุณได้แข็งแกร่งขึ้นแล้วนี่ไม่ใช่การต่อสู้ด้วยกำลังแต่เป็นการเอาชนะอวิชชาด้วยปัญญาและความเข้าใจคุณไม่จำเป็นต้องเกรี้ยวกราดหรือต่อต้านคุณแค่เลือกที่จะไม่เล่นเกมเดิมอีกต่อไปและเลือกที่จะเดินออกมาจากสนามเด็กเล่นนั้นแล้วไปสร้างสวนสนุกของตัวเองเมื่อคุณฝึกฝนที่จะเป็นผู้สังเกตอารมณ์ตัวเองแทนที่จะจมลงไปเป็นอารมณ์นั้นคุณจะค้นพบพื้นที่แห่งความสงบที่อยู่ภายในเป็นพื้นที่ที่ไม่มีสิ่งใดภายนอกสามารถเข้ามาทำร้ายคุณได้อีกต่อไปเพราะมันคือแก่นแท้คือตัวตนที่แท้จริงของคุณเมื่อคุณเชื่อมต่อกับพื้นที่ตรงนี้ได้บ่อยขึ้นโลกภายนอกจะเริ่มสะท้อนความสงบภายในของคุณออกมาคุณจะเริ่มดึงดูดผู้คนและสถานการณ์ที่สอดคล้องกับคลื่นพลังงานใหม่ของคุณเข้ามาในชีวิตนี่ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์แต่มันคือกฎพื้นฐานของพลังงานในจักรวาลคุณกำลังเปลี่ยนจากการเป็นแบตเตอรี่เก่าๆมาเป็นสถานีส่งพลังงานแห่งความสุขแบบใหม่ๆเป็นเหมือนประภาคารที่ส่องสว่างให้กับผู้อื่นที่ยังคงหลงทางอยู่ในพายุอารมณ์แห่งชีวิตหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดคือการเปลี่ยนมุมมองจากเหยื่อผู้ถูกกระทำมาเป็นผู้สร้างที่ตื่นรู้และทรงพลังประเด็นที่สามารถนำไปใช้ได้ทันที 1. การตระหนักรู้ว่าอารมณ์ด้านลบไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณแต่มันอาจเป็นเพียงโปรแกรมหรือปฏิกิริยาอัตโนมัติที่คุณสามารถเลือกที่จะไม่เชื่อมต่อกับมันได้ 2. การสร้างช่องว่างกุญแจสำคัญในการตัดวงจรนี้คือการสร้างช่องว่างระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนองพูดง่ายๆก็คือการมีสติจงฝึกที่จะหยุดคิดสักนิดก่อนจะปล่อยให้อารมณ์ลบเข้ามาครอบงำเพราะจริงๆแล้วคุณคือผู้เลือกไม่ใช่ผู้ที่ต้องตอบสนองเสมอไป 3. ลงทุนในโลกภายในเมื่อคุณหยุดป้อนพลังงานให้สิ่งภายนอกแล้วจงนำพลังงานที่ได้คืนมานั้นมาลงทุนในโลกภายในของคุณเองจงสร้างความสุขเพิ่มความสงบและเพิ่มความรักให้เกิดขึ้นจากข้างในแล้วโลกภายนอกของคุณจะเปลี่ยนไปเองถ้าเราอยากเปลี่ยนโลกภายนอกเราต้องเริ่มจากการเปลี่ยนโลกภายในก่อนการเดินทางสู่การตื่นรู้ที่แท้จริงนั้นได้เริ่มต้นจากการกระทำเล็กๆในแต่ละวันนี่เองช่อง Like Work Family รักและเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนฝากแชร์คลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ